สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสรุปงานส่งซ่อมนะคะตัวนี้นะคะเป็น Apple Watch Series 4 44มิลมาในอาการจอแตกนะคะแตกค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็ทัดรวนนะคะโอเคเดี๋ยวยังไงนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องสบายทีเซอร์วิสด้วยนะคะสวัสดีค่ะ